เกี๊ยวนึ่งสวัสดีครับคุณผู้ชมดูส่วนผสมกันเลยครับต้มไข่นกกระทาให้สุกแกะเปลือกผสมวัตถุดิบทั้งหมดรวมกันแล้วพักไว้15 นาที ใช้วิธีการห่อตามภาพจัดใส่ภาชนะเตรียมนึ่งใช้เวลานึ่งประมาณ20 นาทีก็เป็นอันเสร็จฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ